Él es un hombre que resuelve. Me parece muy bien. Organizado, tiene soluciones para todo, se ตื่นนอนแล้ preocupa ว por vos. ¿Qué más querés en คุ la ณจะ vida, ได้ตื่นไป Sarawat? ทำงานที่คุณรักไง Aflojá, Sarawat. Buenas, buenas, shippers. ¿Cómo andan? Bueno, ando por acá para reaccionar a Dare You to Death, episodio 6. Les cuento que hoy salió el último episodio y yo estoy tratando de reaccionar todo lo que puedo antes de comerme un spoiler. Ya lo he dicho antes, pero lo sigo intentando porque no he tenido tiempo de ver más episodios, aunque hubiese querido, pero no he tenido tiempo. Así que hoy voy a mirar todo lo que la fortaleza de este viejo y gastado cuerpo me dé, porque realmente estoy con mucha intriga, pero quiero disfrutar del proceso. No quiero enterarme por redes. Así que, eso. Vamos a empezar ya, en este momento. ว่าไงเจ ต้นกล้ามึงอยู่ไหน กูอยู่ที่อู่มึงมีอะไร กูไปหาได้ปะ Bueno, no es él. No es él. Me queda Champ y el otro. Ese que no me acuerdo cómo se llama. ตัวขนาดนี้ไหวมั้ยเชื่อมือไอ้เจดเลยไม่เป็นไรหรอก ได้เคยดีเหรอวะ ได้ เดี๋ยวกูจัดให้ไอ้สัตว์ Dale, Jade, que si ganas, sos, sos un padre de familia. Con otro padre de familia. Y establecen un hogar constituido. ¿Por qué hay botellas ahí adentro? ที่เล่นอยู่เนี่ย กูก็สนุกอยู่แล้ว Yo no me estoy divirtiendo, señor. ตายแน่ไอ้สัตว์ No me gustan a mí estas cosas. Una silla. No, no me gusta. จริงๆลูกน้องมึงเก่งนะประสบการณ์นั้นยังไม่เยอะ ก็ถ้าไม่เล่นตุกติกอะยังไงลูกน้องผมก็ชนะ เสียดายด้วยนะที่นี่ Tienes มันมี razón. กติกาแต่แรกดูท่าจะเข้าใจคำว่าไม่มีกติกาแล้วนี่สารวัตร ก็คุณเล่นตุกติกกับลูกน้องผมก่อน ผมไม่เอาคุณไว้แน่ ถึงคุณยิงผม คุณก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เฮ้ย แค่ไอ้เจดลูกน้องคนเดียว ยอมแลกชีวิตขนาดนี้ Odio las armas, no estoy de acuerdo con que existan en el เขาไม่ได้ mundo, เป็นแค่ลูก pero น้อง qué precioso trabajo แล้ว tiene อีกอย่างนะ esa. มึงจะเรียกคนของกูว่าไอ้ ได้ Se เมื่อ enojó จีรอ Dan- ไปลง digo, ตัว งั้นผมต้องขอสารวัตรไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ก
เจสมึงอยากกระโจนหรือวะ ตั้งสติดิ ¿Le enterró el cuchillo? No. Pues yo escuché un sonido de enterración de cuchillo. Ay, me encanta el Boom y Boom me gusta mucho. Mucho, mucho, mucho me gusta. Me gusta el ship de lo Boom, me parece que tienen mucha química. Me gusta cómo actúan los dos. Pero Boom me parece, no sé, me cae bien. Y me gusta mucho cómo actúa, por supuesto, pero me cae muy bien. ¡Ay, mi vida! Pobrecito. Y sí. Está acuchillado y además es horrible todo lo que pasó. Un nivel de violencia. Me da mucho estrés a mí. เจ็บไหวไหมเขาบินอยู่ไหน มารู้ก่อน เสียงปืนเมื่อกี้เขาบินอยู่ไหน El encuentro que toda Latinoamérica Unida estaba esperando. Bueno, le ganó. Le ganó. Así que ahora tienen que formar un hogar constituido. Pero lleven al médico a ese hombre, por favor. Y sí. ¿Cómo puede ser que no esté en una ambulancia allá? นั่งก่อนไป ¿Tiene un puntazo? ¿Qué se van a sentar a tomar el fresco afuera? เจ็บมากไหมครับ ¿Y qué te parece a vos? จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แค่ก็นะ เหรอ Se lo merece. เฮ้ย No, no se te ocurra, Queroso. เจ็บไหมเนี่ย Claro. ก็ ¿Qué เมื่อ pasa กี้ que เห็ no น le บอกเก่งอ duele? ยู่นี่ คุณก็รู้ว่าผมปากดีแค่ไหนอะแต่ลืมไปแล้ว ดูตัวเองก่อนไหมครับ แผลเยอะขนาดนี้ยังทำเป็นเก่งอยู่นะ แผลคู่ไงครับ จะได้เหมือนกันสารวัตรมีผมก็ต้องมี มันจะไม่เหมือนกันแล้วดิ คุณยังมีแผลเยอะผมเยอะเลยตอนเนี้ยหัดระวังตัวเองไว้บ้างดิอย่าบู๊ให้มันมาก พูดแบบนี้หมายความว่า Lo que ลูกน้องผ dijo. ม ผมแกล้งได้คนเดียว ผมถือว่าผมจะให้คุณเรียกผมลูกน้อง Ah, แค่ ya ตอน está ทำงานนะครับ atendido. แต่ถ้ากลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ยผมจะเรียกอย่างนี้แล้ว Mi วันนี้ผม amorcito, mi amor, สารวัตรช่วยทำ mi ตามสัญญา vida, ด้วยนะครับ mi corazón. Tirak. Sure ผมไม่ผิดสัญญา Hogar constituido. Hogar constituido. Se ponía re estúpida la mina. Este como yo duerme con 850 de almohada. อ้าว เฮ้ย เฮ้ย สารวัตรเฮ้ย ¿Qué onda? ทำอะไรของคุณเนี่ย No me digas ผม que no เป็น me- คนจ่ายค่าเช่า ผมก็ต้องได้นอนเตียงดิ นอนด้วยกันเนี่ย ก็ต้องนอนเตียงเดียวกันดิ Y ครับ claro, amigo, si Pues no vos para eso vas a quedarte en mandar tu un cama. ไม่ได้หมายความว่าเราต้องนอนเตียงเดียวกันนะ Pero además no fue lo que สาร prometieron. วัตรเนี่ยกวนตีนเหมือนกันนะครับ Yo entendí que él iba a acceder a ser su pareja si ganaba. No entendí que iba a quedarse Manima. en el cuarto. เห็นแก่คุณเจ็บแล้วกัน หายเจ็บเมื่อไหร่อะค่อยกลับไปนอนพื้น Eres diabólico, ดี Sarawat. จังเลยนะครับ ผมรู้ว่าสัญญามันมากกว่านี้ Ah, แต่ตอนนี้คุณก็ขยับตัวไม่ได้นี่ ออกแรงไม่ได้อีก
หายเจ็บค่อยว่ากันเนาะ Bueno, pero le puedes hacer pat pat en la cabecita, No, te decirle sabe que que lo cuál querés tiene, mucho, ช abrazarlo. อบให้ความหวังนะครับ Claro, acariciarle la carita, darle un beso. Cosas que tengan que ver con la ternura. มานี่มา Porque él te quiere, claro. Él no quiere un revolcón y nada ได้อะไร más. แบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มหน่อย ¡Ay, qué lindos! ¡Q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 ué lindos!เห็นได้เจไหมครับ Ay, Jay, yo con esto ยังไม่เห็นอะ mimoseando me olvidé del hermano. ปกติแล้ว Ay, จะ qué ดึกแค่ไหน horrible. ก็กลับบ้านนะครับ Sí, medio tarde se dieron cuenta, ¿no? Se ve que Jay en Thai significa rendajo, porque, nada que ver, pero demos el dato. En la serie de Sweet Tooth Good Dentist, la serie del On-Mark, del Marcom, perdón, del On-Mark, del Marcom, se llamaba Jay o Juey, el personaje de Mark Paquin, hombre que amo profundamente. Dato también. Bueno, se llamaba Jay o Juey, decía él, pero está, Jay. Entonces, la traducción de YouTube, que es de la traducción automática, también ponía rendajo como acá. Entonces se ve que Jay es arrendajo. ¿Qué será arrendajo? No lo sabemos, pero podemos saber qué es arrendajo. Arrendajo. Ah, es un ave, el arrendajo. Y hay varios tipos de arrendajos. Ahí tienen uno. Bueno, no sé, no hace mucho foco, pero bueno, eso es un arrendajo. Muy bien, continuemos después de este espacio cultural. Esponsoreado por mí. ติดต่อไม่ได้หรอครับ ไม่รับสายครับ สวัสดีครับ แทนคุณเหรอครับ ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เจอยู่ในที่เกิดเหตุ ต้นกล้าตายแล้ว O sea que lo encontraron vivo. Lo que yo pienso es, un auto no puede aplastar a una persona, no tenía ruedas el auto con el que le tiraron arriba. ¿No? เกิดอะไรขึ้นกับน้องผม ¿O estoy mal yo? เกิดอะไรขึ้นครับ ยังไม่ฟื้นครับ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล เจ๊เจ๊ คุณ ให้พี่เขาไปตรวจก่อน Ah, bueno, yo pensé que se lo habían llevado, estaba más asustada. Pero ta, ya หน่อยครับ sabemos que นี่ no พยาน es ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง un ที่เจ้า sospechoso. ของอู่ครับ เจอศพต้นกล้าเป็นคนแรกครับ ผมมาเปิดร้านตามปกติเลยครับ แล้วก็เจอเด็กสองคนเนี้ย สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ แล้วผมก็แจ้งไปที่คุณตำรวจ งั้นคุณตามผมมาครับ Ah, y otra cosa que sabemos es que son dos, también. Porque había uno que estaba echándole el auto arriba y otro que desmayó มีอะไรหรือเปล่าครับ a Jay. รถที่เคยจอดเอาไว้อะหายไป ผมว่าอาจจะแค่ลูกค้ามารับก็ได้นะครับ สวัสดีครับสารวัตร สวัสดีครับ แล้วก็เรื่องน้องชายคุณนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เบื้องต้นผมตรวจเช็คให้แล้วอ่ะ น่าจะโดนของแข็งกระแทกที่ศีรษะอย่างแรงอ่ะเลยทำให้หมดสติไป แต่เดี๋ยวพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย เดี๋ยวเข้าเครื่อง MRI ตรวจเช็คให้ละเอียดอีกทีนึงครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงก็ฝากเจด้วยครับ ครับผม แต่ว่าคุณไปเอาเบอร์สารวัตรมาจากไหนเหรอครับ
ครั้งล่าสุดก็ไม่เห็นจะแลกกันเลยครับ อ๋อ Exacto. พอดีผมไปขอทีม Ay, สืบ qué มาครับ pesado que คิด sos, ว่า amigo. สารวัตร Qué คนนั้นอยากรู้ pesado. เหตุการณ์ไวๆอะครับ แต่เจ้าตัวไม่ได้อนุญาตเนี่ย คุณไปขอจากคนอื่นเนี่ยมันไม่เสียมารยาทหรอครับ Sí, además, Como me vos quedo tenés en el la número de Jay porque de Jade va- porque te lo dio. สารวัตรคามินเขามืออาชีพมากพอครับ ไม่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบนี้หรอก Sarawat, yo creo que vos deberías de ตอนนี้ poner un นี่เรารู้ límite. อะไรบ้างนะครับ Pero no, te haces el vivo y no decís nada. Y este sigue y sigue y sigue. Y esto se va a transformar en un problema. Donde vos no digas, ¿sabes qué? Hasta acá. โดนทุบขาด้วยเหรอครับ ใช่ครับ ประเมินจากระยะเวลาการเสียชีวิตแล้วก็บาดแผลแล้วเนี่ย ต้นกล้าน่าจะโดนทุบที่ขา จนทำให้หนีไปไหนไม่ได้ และหลังจากนั้นโดนวัตถุขนาดใหญ่ตกลงมาทับ จนทำให้เสียชีวิตนะครับ จดหมายของจริงอยู่ที่เราฆาตกรวางของปลอมไว้แบบเนี้ยแม่งหยาบกันจะชัด ¿Pero qué te dijeron que estás así? ¿Está en coma? ¿Qué pasó? เจ๊ Ah, pensé que había pasado เป็นไง algo. บ้างไหม ไปโอ้ ค่อยๆ พี่เจขอโทษเจ๊ขอโทษ ต้นกล้ามันตายไปแล้วอะต้นกล้ามันตายไปแล้ว ค่อยๆ เจมึงเห็นไหมว่าใครทำไม่เห็นจำไม่ได้ Es que no es solo no recordarlo, no podría saber porque estaba Sí. todo enmascarado. พี่เข้าใจนะ ว่าไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกอะแต่เจช่วยนึกดีๆอีกสักครั้งได้ไหม ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างอะไม่ว่าจะเป็นเสียง กลิ่นหรืออะไรก็ได้อะเจช่วยบอกพวกพี่ได้ไหม มันจะดีต่อคดีมากๆเลยนะ ผมจำได้แค่ว่าพอไปถึงอู่ซ่อมรถ ต้นกล้าก็นอนนิ่งไปแล้วแต่เป็นอีกอย่างที่เจจำได้ คือคนร้ายเป็นผู้ชาย แต่ผมยังไม่ทันได้เห็นหน้า ผมก็โดนตีหัวจนภาพตัดไปซะก่อน มีอีกคนเหรอเจ๊ขอโทษไม่เป็นไร แค่มึงฟื้นก็ดีแล้วเว้ยตอนเนี้ย Son dos. ที่เจบอกว่ามันมีคนตีหัวมันอะแสดงว่าคนร้ายมีคนใช่ปะ หรือไม่ก็ไอ้เจนั่นแหละเป็นคนทำแต่มันโกหก ทำไมถึงสงสัยอะ Y ก็ในสถานที่เกิดเหตุมีมันคนเดียว มันจะพูดอะไรก็ได้ใช่ปะล่ะ คุณไม่ได้จะดูถูกน้องคุณหรือว่าอะไรเลยนะ แต่เจมันกล้าเกินที่จะฆ่าคนได้อะมันโหดไม่พอหรอก หรือคุณคิดว่ามันทำได้ แต่ถ้ามันยังจำอะไรไม่ได้แบบนี้เนี่ย มันจะพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามันบริสุทธิ์อะตอนนี้คนร้ายเหมือนนำหน้าเราอยู่ตลอดเวลาเลย เราจะทำอะไรก็รู้ไปหมด ผมก็เลยสงสัยว่าจะเป็นคนไหน เอางี้ คุณวางใจเรื่องนี้ได้เลยนะ ถ้าเจมนึกได้อะเดี๋ยวมันก็มาบอกคุณเองแหละ a ver, se supone que Jay no es porque nosotros vimos que le pegaron. ดูแลเจนุ่น Ellos dos no son, Oh, porque no, yo vamos a dejar ni desconfío nada. de todo el mundo, porque ellos estaban en el otro แต่ไม่ lugar. ต้องห่วงนะ El personaje de Boom, que es Yu, ผมจัดการ tampoco. เอง Y el จะไป otro คุยกับทีม tampoco. สืบสวนให้ เ
ผื่อได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม Así ฆา que ตกร pueden ser. โอเค ไม่ครับ ผมแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ Está Sammy, pero Sammy es una mujer, no es un varón, dice เมื่อ que คื es น un ที่เราบุ varón. กทำลายรังไอ้พวกซันแจ เราเจอยาเสพติดหลายชนิด รวมถึงนี่ Está el médico este que le arrastra el ala a, คือยาที่พวกคุณตามหาใช่ไหม que corteja a Camille. ใช่ Está Champ. Está Chevin, que no sabemos. Está el otro, el กรด que... ซัลฟูริกกับกรดไฮโดรฟลูออริกมีด้วยเหรอ Y está que Puifei esté มันเป็น viva. กรดที่หมอแทนคุณบอกว่าพบในศพเบลไง ถ้าซอนแจขายเคตามีนได้ แสดงว่าฆาตกรก็น่าจะซื้อยาอื่นๆจากมัน ไอ้นี่มันเฮี้ยแบบ one stop service เลยนี่นะ เราเจอแค่ transaction บัญชีของซันแจ ไม่เจอรายชื่อลูกค้า อาจจะต้องให้พวกคุณไปสืบเพิ่ม งั้นผมเรียกประชุมด่วนนะครับ ครับ Y el forense este, el que le arrastra el ala este, ¿no será? เจ็ดไม่เหมือนเดิมไม่มีผิดเลยนะ Porque él puede tener químicos. พวกคุณดู Y รู้จัก si กัน es ดี alguien นะ de ครับ adentro... no sé, pasa que me parece muy atraído de los pelos. อาจจะเพ ¿Qué ราะว่า tiene เรียน que ด้วย ver กัน el ตั้งแต่ forense con los ฝึกหน่วย pibes? สืบสวนพิเศษนะครับ ผมอยากรู้ว่าพวกคุณเคย หมายถึงว่าเป็นแฟนกันไหมเหรอครับ เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ พวกเรามีกันอยู่แค่นี้ ผม ลีแล้วก็ไอ้เจด แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เจดยังอยากสนิทด้วยหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ฝั่งพวกผมเคลียร์แล้ว แล้วฝั่งคุณสารวัตรนะครับ พวกผมไม่มีอะไรหรอกครับ ก็ตอนนี้ยังแค่โฟกัสคดีครับ แล้วทำไมเจดถึงออกจากหน่วยสอบสวนพิเศษนะครับทำไมถึงมาเป็นตำรวจคนเดียว เจดไม่เคยเล่าให้ฟังเลยเหรอครับ ไม่เคยนะครับ เจดโดนไล่ออกก่อนที่จบการฝึกครับ สาเหตุเป็นเพราะผม Ah, pensé que iba a saltar algo turbio y dije, no me jodas que es Jade y me desmayo.เจดมาช่วยผมไว้ระหว่างการทดสอบ แต่ครูฝึกดันมองว่า สภาวะจิตใจของเจดคือจุดอ่อน คุณออกไปจากการฝึกได้แล้ว ผมเหรอ คนที่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องหัวใจจากกันไม่ได้เนี่ย คือคนที่มีจุดอ่อน ไม่สมควรที่จะเป็นหน่วยสืบพิเศษ แต่สำหรับผมมองว่านั่นคือจุดแข็งของเจดแล้วนะครับ เราจะทำภารกิจมากมายไปทำไม ถ้าสุดท้ายเราไม่เหลือใคร จริงไหมครับ พูดดีๆมากครับ งั้นพวกเราขอตัวกันนะครับ Y él está pensando, qué buen hombre que es mi amorcito. ต้องขอบคุณสารวัตรด้วยนะครับ ที่ทำให้เจดกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ส่วนพวกผมก็ขอฝากสารวัตรต่อด้วยนะครับ ได้ครับ Esto me pasa con las series Thais y asiáticas en general. ¿Cómo hablan de los sentimientos? Yo no sé si es algo que hacen para las series o si es algo que es cultural, pero es rarísimo. Tipo, yo soy uruguaya, ¿no? Sería rarísimo que acá en Uruguay, no sé, un amigo mío, si yo estoy poniéndome en pareja con una persona, un amigo o una amiga, un amigue mío, vaya y le diga a la persona con la que estoy empezando una relación mientras yo no estoy y mientras estoy tampoco, o sea, le diga gracias por cambiarle la vida. O sea, no existe la posibilidad de que eso suceda y sé que no es algo que se aplique solamente a mí. Creo que en mi país eso no sucedería, es rarísimo. Salvo, no sé, no sé, algo muy particular.
Y me llama mucho la atención porque no es este el único caso, lo he visto en varias series. Entonces, no sé si es algo que es hablar tan, de manera tan explícita de los sentimientos, así, un poco cursi, es algo normal. No sé, ¿no le llama la atención? O sea, no es que me parezca mal, me llama la atención.คนร้ายน่าจะเป็นหนึ่งในนี้ ตอนนี้เราสันนิษฐานว่ามันน่าจะซื้อยาเคตามีน แล้วก็กรดละลายศพที่ The Wild Hunt เนี่ยแหละ หมวดครับ ลองไปสืบเพิ่มเติมดูนะครับ ตามข้อมูลนี้ให้ได้ รับทราบครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้าของอู่เนี่ย ไปสอบปากคำมัน ¿Y este no será? Porque a este se le escapa la tortuga todo el tiempo. Ken se llama, creo. Mark. ใช่ครับ ตอนนั้นที่ผมไปอู่อะผมเจอเสื้อช็อปวิศวะอยู่ในรถ ยังไงก็ต้องเป็นของแก๊งอเวนเจอร์ เดี๋ยวผมรีบตามให้เลยครับสารวัตร ครับ เราต้องจับคนร้ายให้ได้ ก่อนที่จะมีศพเพิ่ม ฝากด้วยนะครับ ทุกคน รับทราบครับ O compañero de clase de ellos. ¿Y este? สารวัตร เป็นไงบ้างครับหมอ มีอะไรอัปเดตไหม โอ้โห มาถึงเนี่ย ก็จะคุยแต่เรื่องงานอย่างเดียว Ay, เลย qué อะครับ pesado. เราเป็นเพื่อนร่วม Perdón, งาน digo นี่ mucho que pesado. Soy pesada yo, Salvat. pero me parece muy ผม pesado. เนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหิวมากเลยครับ เราไปหาอะไรอร่อยๆ ทานกันไหมครับ เลิกอย่างเนี่ย ผมจะได้รายงานให้สารวัตรฟัง ระหว่างที่เรากินไปด้วยไงครับ แต่ผมว่าดูจากท่าทีสารวัตรแล้วเนี่ย ผมว่า คงไม่ได้กินข้าวแล้วหรอมั้งครับ ขอโทษนะครับ พอดีผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่อะตอนทำงานที่อเมริกาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้มายุ่งกับอะไรนิติเวชเท่าไหร่อะ อ๋อ ครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ A ver. Este no será, ¿no? Primero, bueno, no sé, porque puede ser uno. Químicos. Este tiene acceso a químicos. Es pesado de más y no entiende. Un hombre grande no se da cuenta que ya rebotó como, no sé, van 6 capítulos, 6 veces rebotó. ¿No será que él tiene un interés de acercarse por otra cosa y él es uno de los implicados? Además, el Sarawat, que es más vivo de lo que parece, ¿por qué ahora va y le conversa así, cuando estaba un poquito más cortante antes? ¿No será que se dio cuenta que él está implicado? Yo ya voy a hacer conjetura con todo el que se cruce, gente. Les explico, pero no sé. ผมนำผลชันสูตรไปตรวจสอบแล้วครับ พบว่าศพของต้นกล้าเนี่ย มีสารเคตามีนพ่นอยู่ครับ เคตามีนเหรอครับ น่าจะเป็นแพทเทิร์นของคนร้ายนะครับ เพราะว่าต้ากับเบลเนี่ย ก็พบสารเคตามีน แต่ที่ผมอยากรู้เนี่ย ปุยฝ้ายที่เป็นศพแรก มีสารนี้หรือเปล่า ผมต้องขอโทษสารวัตรจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ขอผลตรวจจากโรงพยาบาลที่ชันสูตรศพปุยฝ้ายไว้ครับ ขอโทษจริงๆครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวครับสารวัตร Saca la mano, ไหนๆ saca la ผู้กองเจต mano. ก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย ไม่มีใครขัดผมได้แล้วนะครับ สารวัตรไม่สนใจไปกินข้าวกับผมจริงเหรอครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผมไปไม่ได้จริงๆครับ ไปไม่ได้ No หรือ puedo. ว่ามีใครดักคอ No สาร está วัตรไว้ buena หรือ esa เปล่าครับ respuesta. No quiero sería, no me interesa. No puedo, suena a que no te dejan. แสดงว่า ผมคงหมดหวังแล้วสินะครับ ผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นผู้กองเจตหวงใครเท่าสารวัตรมาก่อนเลยนะครับ Ven, hablar de cosas que no ตอนแรกผม corresponden. ก็คิดว่าเขาแค่อยากแกล้งผมไม่ให้เข้าใกล้สารวัตรนะครับ แต่ตอนนี้พอผมดูจากท่าทีของสารวัตรแล้วเนี่ย สรุปแล้วคบกันหรือยังครับ
หมอครับ ผมไม่พูดเรื่องส่วนตัวเวลาทำงานดีกว่านะครับ Prefiero que no te metas en lo que no te importa. ชัดขนาดนี้เนี่ย ผมคงต้องลาออกจากการเป็นแคนดิเดตแฟนสารวัตรแล้วสิครับ Por fin mi perro cazó una mosca. ถ้าได้หลักฐานเคสวีไฟยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาปรึกษาหมอนะครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ แต่ถ้าสารวัตรอกหักเมื่อไหร่เนี่ย โทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ มีเบอร์ผมอยู่นี่ครับ Lo voy a decir por última vez, porque necesito decirlo. ¡Qué pesado! สมองไม่ได้รับ Qué ความเสียหาย pesado. อะไรนะครับ คือเขาจะจำทุกอย่างได้ปกติใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็ตอบยากเลยครับ แต่ว่าถ้าร่างกายเริ่มฟื้นตัวเนี่ย ความทรงจำต่างๆ ก็จะเริ่มกลับมาจำได้เองนะครับ ขอบคุณมากครับ งั้นหมอขอตัวนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ มึงไม่ต้องเฝ้ากูหรอก มึงกลับไปทำงานไปเดี๋ยวพี่คมินว่า มึงเป็นห่วงตัวเองเหอะ ไปอยู่ในที่ที่มีคนตาย แล้วไม่มีคำตอบแบบเนี้ย มึงจะรอดสักกี่น้ำ นี่กูพยายามช่วยมึงอยู่นะ กูเองก็จำไม่ได้ ก็โดนตีหัวมาแล้วเว้ย แล้วถ้ามึงโดนเพ่งเล็งที่ทำงานอะจะว่าไง พี่คมินของมึงเนี่ย บอกว่ามึงกะเขาสงสัยในตัวมึงน้อยกว่าที่กูสงสัยมึงอีก เดี๋ยวนะ มึงสงสัยกู มึงคิดว่ากูเนี่ยนะเป็นฆาตกร มึงนี่ก็คิดได้เนาะโอ้ยปวดหัวก็เดิมอีกไอ้สัสวันพี่คามินเขารำคาญมึงแบบที่กูรำคาญไหมเนี่ย ฮะ กูมีอะไรให้น่ารำคาญนะกู professional เว้ย เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเนี่ย กูแยกแยะออก แยกแยะออก เหรอ ก็ไม่แล้วอะเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ไหนกูจะหึงอีก กูแบกไม่ไหวแล้วว่ะ ถ้าเขารู้ว่ากูเป็นคนแบบนี้นะ กูว่าโดนขีดค่าอีกรอบแน่ แล้วมึงจะฝืนทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวมึงทำไมวะ แยกไม่ได้ ก็ไม่เห็นต้องแยกเลย กูถามจริง มึงเปลี่ยนตัวเองได้จริงๆเหรอ ใช้ใจนำทางกับใช้ใจทำงาน มันเป็นข้อดีไม่กี่ข้อของมึงนะเว้ย แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วปะ No entiendo. No ไม่ entiendo. ต้องเปลี่ยนหรอก เดี๋ยวไม่มีอะไรดีเลย No entiendo la música de fondo. Fue porque fue una música como de tensión, entonces yo me quedé pensando, digo, what? Pero está, no sé. สวัสดีครับหมอพุทธ ผมคามินนะฮะ คนที่ดูแลเรื่องเคสปุยฝ้ายครับ ครับ ว่าไงครับ ผมอยากรู้ว่าตอนผ่าชันสูตรปุยฝ้ายครับ หมอได้พบสารอะไรแปลกๆไหมฮะ สารแปลกๆเหรอครับ อย่างเช่นพวกสารเคตามีนนะครับ Nunca más habíamos visto a Singh. Me había olvidado de él. เบื้องต้นไม่มีนะครับ ทำไมอยู่ถึงถามนะครับ พอดีว่าคนร้ายใช้สารตัวนี้ทำการฆาตกรรมเด็กๆคนอื่นนะครับ ผมเลยอยากรู้ว่าในตัวปุยฝ้ายมีสารนี้อยู่หรือเปล่า อยากรู้ว่าเราสามารถทดสอบได้อีกรอบไหมครับ หรือว่าที่บ้านปุยฝ้ายเขารับศพปุยฝ้ายไปแล้ว ยังครับ ก็ต้องรอคดีนี้จบก่อนนั่นแหละครับ แต่ทางบ้านก็ทำพิธีไปก่อนแล้ว แต่ผมไม่รับปากนะครับสารวัตรว่าจะตรวจเจอหรือเปล่า มันก็ผ่านมาสักระยะแล้ว เข้าใจครับ งั้นก็ยังไงฝากด้วยนะครับหมอ Todos los Avengers estudian ingeniería. Esa es la parte que no recuerdo tampoco. Mírame. Yo Con. veo agua. ว่ายน้ำที่ไหนมาปะเนี่ย ว่ายน้ำอะไรของคุณ ฝนตกหนักมาก ผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเนี่ยเปียกไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยทำอะไร ก็จะไปอาบน้ำไงสารวัตรคิดอะไรเนี่ย Calmate, Sarawat. ขอยืมผ้าเช็ดตัวหน่อยครับ
คือสารวัตรจะไปอาบกับผม ไปอาบเลยไป Propuesta indecente alert. Ay. ถอดเสื้อผมออกเถอะ เห็นคุณใส่มันตลกอะ ทำไมอ่ะว่าเสื้อมินก็น่ารักเดียวแถมอีกอย่างนะ เสื้อมินเนี่ยหอม สารวัตร กี่โมงกี่ยามแล้วครับสารวัตรเลิกงานแล้วไหมเรียกมินก็ได้ มานี่มา เปิดเสื้อด้วย เฮ้ย นี่มินจะลุกผมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ๊ย โอ้โห มินทำอะไรเนี่ย ¿Por qué sos tan bruto? No me gusta que seas tan bruto. เร็ว จะทำแผลให้ Buen tatuaje igual el del lobo, ¿no? เบาๆด้วย Está bueno. Me gusta. โอ้ยบอกให้เบาๆไง มีหนักจังไง ก็แค่นี้ ผมเจ็บแผลแบบนี้เนี่ย ผมจะใส่เสื้อไงเนี่ย มินใส่หน่อยดิเนี่ย เจ็บแผลหมดแล้วเนี่ย ไม่มีแรงจะใส่แล้วเนี่ย ใส่ให้เหรอ ครับ มันใส่ยากไง Dale, Tilak. ได้ ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? Camín, recién nos conocemos. El ruidito me mata. เดี๋ยวต้มบะหมี่ก่อนนะ ¿Ustedes esperaban? Yo no me la esperé esa arrugada que se mandó Jade. La verdad, pensé que iba a ir para adelante así, como un caballo. Ese es Chimón. No, no es Chimón. Este desagradable, mirá. Este. Pero no entiendo por qué nunca le. Bueno, capaz que no es. Capaz que le tocó una tarjeta y fue a hablar con alguien. Simón. Hay alguien que me explique qué está pasando. ผมว่าตกแบบนี้ทั้งคืนแน่แหละ O sea, son dos. เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็ซะ เดี๋ยวเราก็กลับบ้านได้ No sé, capaz que no eran los asesinos. Capaz que son dos de los Avengers que les tocaron. คุณรู้ไหม Que están planeando ผม algo, ดี no ใจ sé. นะ ที่คนคิดว่าบ้านผมเป็นบ้านอะ Hogar constituido. Hogar constituido. ก็เซ็นสัญญาแล้ว Familia. นี่แล้วอีกอย่างนะบ้านคุณก็ ก็นอนสบายดีนะ เหรอ ผมก็นึกว่ามีผมอยู่ในบ้านก็เลยสบายขึ้นมาสิ ไอ้บ้าจะอ้วก ให้มันน้อยของคุณ จะ
ผมพูดไปผมพูดจริงนะ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก รถติดแน่เลย ผมไม่ออกไปรถติดข้างนอกหรอก ก็จริงของคุณ แต่เอาจริงคุณนอนนี่ก็ได้นะ ยังไงเราอยู่กองอ่ะ ผมจะได้ดูเคสต่อ ไม่ได้ เลิกงานก็คือเลิกงาน ทำงานหนักมาเนี่ยก็ต้องรู้จักพักผ่อนให้เป็นนะครับ Son una pareja, ya está. รอผมแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห จะมีทุกอย่างเลยหรือไง เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมครับสารวัตร Él es un hombre que resuelve. Me parece muy bien. Organizado, tiene soluciones para todo, se preocupa por vos. ¿Qué más querés en คุ la ณจะได้ vida, ตื่นไป Sarawat? ทำงานที่คุณรักไง Aflojá, Sarawat. Decirle sí, seré tu novio, seré tu sweet love. นอนแบบเนี้ยไม่เจ็บแผล ได้เลยเหรอ สบายมากครับ นอนท่ายากกว่าเนี้ยผมก็ไหวนะ ทะลึ่งว่ะ Estamos hablando de แล้ววันนี้หมอแท medicina, นคุณ ¿no? มาจีบคุณบ้างปะ ¿Y a vos qué te parece? อืม Hay un ผมก็ 99,9% ไม่ de que ชัว sí. ร์ไง ผมไว้ใจได้ มีแต่คุณนี่แหละยังไม่ยอมถอนตัวออก เรื่องอะไรผมต้องถอนตัว ฟันเวอร์ผมไม่ยอมหรอกนะ Sí, además vos le das entrada. ผมเนี่ยนะจะค่อยๆ ขยับเข้าไปหาคุณ แล้วไปเคาะประตูของคุณให้ได้ เคาะได้อย่างเดียวนะ เปิดไม่ได้ Dijiste que puedo tocar, le dice ahora. อ้าวเหรอ ว่าแต่คุณฮะ เรื่องหน่วยสอบสวนพิเศษทำใจได้หรอ แล้วคุณไม่รู้ได้ไงเนี่ย Porque anduvieron boquillando, gente Deja, Yuki, chusmeando va. que no. Ah, Yuki se llama. Me encanta que se llame Yuki. Me hace acordar a เรื่องมัน Yukito. นานมากแล้วนะ ผมเนี่ยก็ลืมไปแล้วด้วย ตอนนี้เนี่ยผมโฟกัสกับคนปัจจุบันมากกว่า Todas las personas que hayan visto Sakura Card Captor y eran fan de Yukito, ตอน levanten la ที่ mano เข้าไปในไวท์ฮัน en นะ los comentarios. ชัดมากๆเลย ยังไง ตอนที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมคิดถึงแต่คุณ เป็นห่วงแค่คุณคนเดียวเลยนะ ขนาดนั้นเลย อะไร แล้วคุณอะ ผมก็เป็นห่วงแค่เจมส์เหมือนกัน ¡Ay, mi vida! ตอนเนี้ยเราเป็นมากกว่าเจ้านายกับลูกน้องได้ยังไง เป็นตั้งนานแล้วแต่คุณอ่านเกมไม่ออก Despacito, que tiene un agujero en la panza.
Siempre que los veo darse un beso, pienso en la entrevista esa donde ellos dos dijeron que practicaban los besos y el resto de los actores que estaban al lado los miraron como diciendo, ¿se practican los besos? Y ellos tipo, porque primero el labio de abajo y después el labio de arriba, no sé qué, y todos como, ¿what? Y me acuerdo de eso, me da gracia. Bueno. จดหมายของจริงอยู่ที่เรา ฆาตกรวางของปลอมไว้แบบเนี้ยแม่งหยาบกันชัด ถ้าวันหนึ่งคุณหรือผมได้จดหมายไปเนี่ย ๆผมจะปกป้องคุณเอง Pero ellos no, o sea, no son de los Avengers. เราต้องแข่งกันตามจับฆาตกรต่อเนื่องสิ ใช่ครับ แต่ระหว่างทำงานเนี่ย ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ผมมั่นใจว่าคุณปลอดภัย แต่ที่ผมทำเนี่ย ไม่ใช่เพอหน้าที่ คุณจะปกป้องตัวเองก็ได้ แต่ผมอะจะปกป้องคุณเอง Me encanta, me encanta, me encanta, me encanta. Me gustan como pareja. No sé, me gusta mucho. O sea, como pareja así romántica es la pareja que más me gusta de ellos que han actuado. ¿Esto es un adelanto? คุณอบเชอรีนได้จดหมายหรือยัง ไม่ต้องเป็นห่วงพวกผมครับ คุณเอาเวลาไปเฝ้าเจดีกว่า คุณไม่ต้องกังวลสิ่งที่แชมป์พูดหรอกนะ ผมจะไม่ยอมให้เจเป็นอะไรไปมากกว่านี้นะ พวกกูได้จดหมาย คุณไปดูเจที่โรงพยาบาลไหม งานแค่นี้ให้หมดไปกับหมดเคนทำก็ได้ ผมบอกว่าไปก็ไป การที่ผมจีบคุณก่อนเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะทำอะไรกับผมก็ได้ ผมก็แค่ แค่อะไร ถึงผมจะไม่ใช่คนดีอะไร แต่ผมขอรักคุณนะ ¿Por qué no es una buena persona? Bueno, mi idea no era ver el adelanto porque ya me voy a poner a ver el episodio 7, les explico, pero no tiene ningún cartel, entonces no sabía si era una escena extra o de adelantos. No hubo muchas pistas en este sobre quién es. De todas maneras, vimos a el otro, que no me acuerdo cómo se llamaba ese personaje, el que hace Prom, encontrarse con otra persona, que no sabemos quién es tampoco. No sé si era como un encuentro entre dos de los Avengers que tienen secretos o si son las personas que están cometiendo los crímenes. Entonces, como que me quedé ahí en eso, pero calculo que en el episodio siguiente ya me lo van a mostrar. Tenemos un hogar constituido con una pareja constituida, eso me parece muy bien. Fue bastante slow burn igual esta serie del Jundunk. Me gusta mucho esta serie. La verdad, me gusta mucho. Me gusta mucho el recurso que la trama pase más por, como les dije antes, por todo el caso policíaco, más que por el tema del amor entre ellos y que sea una cosa mucho más simple y disfrutable y me parece lindo. Me gusta mucho el personaje de Dunk. Me gusta mucho, mucho, mucho el personaje de Dunk. Me gusta cómo le queda el personaje a Dunk. Me parece que también está bueno que tenga un personaje un poco más maduro, porque por lo general los personajes que hace él son más como achiquilinados, más de nene, y me gusta mucho, la verdad me gusta mucho. Creo que sí, porque, bueno, Good Morning Crab, el de Heart Killers, era bastante inmaduro. Después el de Hidden Agenda también. Él no tenía ni idea, no había entendido nada. Y... ¿cómo era? My Sky, The Sky in the... Bueno, yo la vi a esa, pero no me acuerdo. Sky in the Sea... Bueno. O Star in the Sky, algo así. Esa también era bastante nenito. Entonces, este personaje está bueno y le queda muy bien. Él es una persona como con mucha clase también. Entonces como que le queda muy bien. Y el personaje de Jung me parece genial.
No sé, me gusta mucho. Está muy buena la serie. Les queda muy bien a ellos, la verdad. Buenísima. Vamos al episodio siguiente. Pero ustedes van a tener que esperar. Yo ya me voy a verlo. Bueno, espero que les haya gustado. Si les gustó, dejen su me gusta, compartan el video, suscríbanse si no se han suscrito. Pueden ir a Patreon. En Patreon seguramente voy a empezar a... Va a haber videos antes, si quieren verlos ahí. Así que pueden ver cosas antes allá, sin contar de que hago a veces otros videos reaccionando a trailers, a veces de alguna info. Hay uno, por ejemplo, de un corto que hizo el Earth Mix. Así que allá pueden encontrar otra cosa. También conversamos mucho en los comentarios. Está bueno. Pueden pasarse por Patreon. Está en la descripción del canal. Y bueno, acá abajo están mis redes. Como ya les dije, todo, comentar, bla, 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 todo lo que ya saben. Nos vemos la siguiente semana o mañana, cuando quieran, porque todos los días hay videos en el canal. Espero que les haya gustado. Bye, bye.